ทีนี้เรามาดูชาร์จเจอร์เครื่องสำรองไฟเมื่อเวลาไฟดับจะเห็นได้ว่าหลอดไฟ LED จะมี3ดวงจะมี3สถานะด้วยกันก็คืออะลามกับ AC และ DC เมื่อเครื่องทำงานปกติไฟจะขึ้น AC สีเขียวแล้วก็ DC คือมีแบตเตอรี่ชาร์จเจอร์อยู่และเมื่อไฟดับไฟ AC จะหายไปจะขึ้นอะลามแทนจะดึงไฟจากแบตเตอรี่มาจ่ายระบบ